สถานการณ์พายุวิภาสร้างความเดือดร้อนในหลายพื้นที่โดยเฉพาะภาคเหนือและอีสานตอนบนกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยรายงานว่าพายุวิภาส่งผลกระทบ6จังหวัดหลักในเวลานั้นได้แก่น่านพะเยาเชียงรายลำปางเชียงใหม่และเลยมีประชาชนได้รับผลกระทบกว่า 8,700 ครัวเรือนและมีผู้เสียหาย1รายที่จังหวัดน่านกระทรวงมหาดไทยไม่นิ่งนอนใจได้จัดตั้งวอลลุ่มเมื่อวันที่ 20 กรกฎาคม 2568 ที่ผ่านมาเพื่อติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดโดยนายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยรักษาราชการแทนนายกพร้อมด้วยนางสาวธีรรัตน์สำเร็จวานิชรัฐมนตรีช่วยได้ประชุมบก.ปพช.เพื่อสั่งการให้ทุกจังหวัดเร่งให้ความช่วยเหลือทั้ง2ด้านได้กำชับให้ผู้ว่าราชการจังหวัดและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องติดตามสถานการณ์ตลอด 24 ชั่วโมงเน้นการแจ้งเตือนภัยให้รวดเร็วตรวจสอบพื้นที่เสี่ยงนำเครื่องจักรเข้าประจำพื้นที่และเร่งระบายน้ำโดยเน้นย้ำ6แนวทางหลักเพื่อให้การบริหารจัดการเป็นไปอย่างรวดเร็วและมีเอกภาพ